ขาวัวใหญ่ๆสดๆนี่สดไม่สดดูเอาสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับมามือนี้ครับได้เนื้อมาจุครับเนื้อกิโลกว่าครับมีเสือลองไห้น้ำบุญบานครับบุญบานมือนี้แต่ว่าพายุเขาครับฝนตกหนาวครับจุคือเก่าล่ะครับบุญบานมือนี้บ่าวไร้ครับหันโหลดจุบุญบานครับอาจจะมีเสียงมาล่ำเนี่ยจังหน่อยครับบุญบานเนื้อขาครับอันนี้เนื้อสันเสือลองไห้ก็มีขาจะเครื่องหนึ่งก่อนเฮ้ยขาขนาดครับความสดของมันคักเอลีหั่นเข้าไปหั่นจวดครับอากาศดีๆครับหนาวๆสักหน่อย